ตายได้แล้วเธอโอเคดวงจะอยู่กับเธอตลอดไปเลยค่ะคุณฉินนี่เคยเล่าให้ฟังไหม อันนี้เซียวดวงเอาขนฟูมานอนด้วยนะไม่เอาเธอเราต้องฝึกขนฟูให้อยู่ในที่ของขนฟูสิไหนเราตกลงกันแล้ว